วัคซีนถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับเด็กๆซึ่งปัจจุบันวัคซีนมีจำนวนเยอะแยะมากมายจนพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างเราเรียกว่าจำแทบจะไม่หมดสับสนตาลายกันเลยทีเดียวแต่ถึงอย่างไรก็ตามคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ต้องทราบเอาไว้เพื่อประโยชน์สำหรับบุตรหลานของเรานั่นเองสำหรับการฉีดวัคซีนของเด็กๆต้องเป็นไปตามแผนที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ซึ่งแต่ละช่วงอายุก็ต้องฉีดวัคซีนที่ต่างกันด้วยทีมงานคิดทันไอทีได้รวบรวมวัคซีนพื้นฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้สำหรับเจ้าตัวเล็กที่ต้องฉีดในแต่ละช่วงอายุมาฝากกันส่วนจะมีวัคซีนอะไรกันบ้างนั้นติดตามกันได้เลยวัคซีนวัณโรควัคซีนตัวนี้คุณพ่อคุณแม่ควรที่จะให้ลูกๆได้รับตั้งแต่แรกเกิดเลยซึ่งตัวนี้จะฉีดบริเวณไหล่ซ้ายปกติโรงพยาบาลจะฉีดให้ในช่วงเด็กๆอยู่ในวัยทารกก่อนกลับบ้านนั่นเองวัคซีนตับอักเสบบีสำหรับวัคซีนตัวนี้เด็กๆจะต้องได้รับทั้งหมด3เข็มโดยฉีดเข็มแรกตั้งแต่แรกเกิดส่วนเข็มที่2จะฉีดได้ก็ต่อเมื่อเด็กๆอายุครบ1เดือนและเข็มสุดท้ายจะฉีดได้เมื่อเด็กๆอายุครบ6เดือนวัคซีนคอตีบบาดทะยักไอกรนวัคซีนตัวนี้จะฉีดเป็นชุดๆโดยชุดแรกจะฉีด3ครั้งเมื่อเด็กๆอายุได้2เดือน4เดือนและ6เดือนหลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่จะต้องพาเด็กๆไปฉีดกันอีกครั้งเพื่อกระตุ้นการทำงานของวัคซีนอีกครั้งในช่วงอายุ1ปี6เดือนและอายุ 4-6 ปีและมีการฉีดเฉพาะคอตีบบาดทะยักไอกรนสำหรับเด็กโตอีกด้วยวัคซีนโปลิโอเด็กๆจะได้รับการฉีดร่วมกับวัคซีนที่เป็นรูปแบบของการกินซึ่งการหยอดวัคซีนโปลิโอรูปแบบกินจะมีจำนวน5ครั้งเมื่ออายุได้2เดือน4เดือน6เดือน1ปี6เดือนและ4ปีและต้องมีการได้รับวัคซีนโปลิโอรูปแบบฉีดอีก1ครั้งเมื่อเด็กๆอายุได้4เดือนวัคซีนหัดเยอรมันคางทูมหรือวัคซีนไข้สมองอักเสบ JE วัคซีนตัวนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องพาเด็กๆไปฉีดตามช่วงอายุนั่นก็คือ1ปีและอายุ2ปี6เดือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนไข้หวัดใหญ่นี้คุณพ่อคุณแม่ควรจะพาเด็กๆไปฉีดทุกปีละ1ครั้งโดยสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ6เดือนถึง18ปีโดยปีแรกจะมีการฉีด2เข็มด้วยกันแต่จะมีการเว้นระยะห่างกัน4สัปดาห์ถึงจะมีการฉีดเข็มต่อไปวัคซีน HPV ควรพาเด็กๆไปฉีดตั้งแต่อายุ9ปีขึ้นไปวัคซีนตัวนี้จะป้องกันการติดเชื้อ HPV ที่เป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูกได้ถึง 70-90% เลยทีเดียวสำหรับวัคซีนอื่นๆที่นอกเหนือจากข้างต้นที่กล่าวไปแล้วก็ยังมีวัคซีนที่คุณพ่อคุณแม่สามารถพาเด็กๆไปฉีดเพื่อเสริมภูมิต้านทานด้วยเช่นกันอาทิวัคซีนไข้เลือดออกสามารถฉีดในเด็กที่มีอายุตั้งแต่9ปีขึ้นไปโดยฉีดเว้นระยะ6เดือนและ12เดือนจำนวน3ครั้งวัคซีนป้องกันอีสุกอีใสฉีดตามช่วงอายุได้ตั้งแต่2ปีครั้งและอีกทีตอนอายุ 4-6 ปีการฉีดวัคซีนก็เป็นเรื่องสำคัญที่พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ควรละเลยยิ่งการเรียนแพทย์ยิ่งไม่ควรเลยเพราะอาจจะทำให้เด็กๆได้รับวัคซีนไม่ครบแถมยังทำให้เด็กๆเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆได้ด้วยทางที่ดีพ่อแม่ต้องใส่ใจและไปตามวันครบกำหนดจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพของลูกๆของเรา